สูตรเก๋าเพิ่มบูทง่ายๆไม่พึ่งกล่องสักใบเกือบเจ็ดเลยป้า ถังเมื่อกี้ ถอนว่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำตะลุดมาแล้วอ่ะสูตรลับโดมินิกเล่นหลังถนนต้องมีควันเต็มห้องเลยว่ะเอายังเต็มตัวถ้าเกิดแช่อีกสัก10 วิอ่ะเรียบร้อยรถกับเทอร์โบอะไรจะไปก่อนมาวันนี้มา DIY ปรับบูทมือสไตล์พี่ดอม ครับพี่ แบบเร่งด่วนคือในคลิปเนี่ยคือดึงปุ๊บเป็นไง แรงเลยพี่ ดึงเขาใช้อะไรนะใช้ กระป๋อง แล้วก็ต่อเชือกมา ใช่ แล้วดึงสายลมออกทีเวสเกตใช่ป่ะ ใช่ ดึงปุ๊บบูทฟาดได้ป่ะ ใช่ พี่ว่าของจริงมันจะฟาดอย่างนั้นเหรอวะ นั่นนี่พี่ วันนี้มาลองดูว่าปรับบูทมือสไตล์พี่ดอมป่ะ ครับใช่ ดึงโดยพี่ใหม่ ตัดโดยคุณโจ ดูได้ว่าของจริงจะออกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ครับพี่ บางคนที่ยังไม่รู้ว่าเขาดึงสายอะไรอ่ะดึงออกมา ใช่ เดี๋ยวอธิบายฟังก่อนว่ามันคืออะไรสายที่เขาดึงออกมาคือสายอะไรโจ ผมคิดว่าสายลมพี่ มันคือสายลมที่ต่อเข้าไปที่หัวเวสเกตถูกป่ะ ครับพี่ เมื่อเขาดึงออกมาปุ๊บเขาแสดงว่าไม่มีลมไปดันหัวเวสเกตซึ่งเวสเกตมาทำหน้าที่ในการเปิดคลายทิ้งไอเสียเพื่อควบคุมปริมาณบูทของเทอร์โบ ครับพี่ ถูกป่ะ ใช่ คราวนี้พอเขาดึงสายลมออกพูดง่ายๆว่าเขาปิดการทำงานของเวสเกต เวสเกตไปทำงานก็คือเทอร์โบทำงาน 100% ครับพี่ ไม่มีใครควบคุมมัน คือเทอร์โบทำงานจนระเบิดอ่ะ ครับ นั่นคือทำไมในภาพวิดีโอถึงเป็นเทอร์โบสีแดง ครับพี่ เพราะเทอร์โบเวลามันไม่มีการคลายเสียทิ้งอ่ะบูทเต็มที่บูท70-80อ่ะ ครับพี่ มันจะแดงงั้นเลยแดงก่ำเลย โอ้ จนมันระเบิดอ่ะ ครับพี่ ถูกป่ะ ครับ แต่วันนี้มาลองทดสอบดูว่าปรับบูทบูฉุกเฉินแบบพี่ดอมใช้งานได้จริงหรือเปล่า ครับพี่ ตอนนี้เสียบสายลมเข้าไปในที่เวสเกตอยู่ ครับ บูทเป็นอะไรเราดูแล้วกันบูทดูว่าเท่าไหร่ พี่พี่นะ 40นะไง พี่พี่ นี่นะต่อสายลมในรถอันนี้คือลมมาจากไหนโจ มาจาก ท่อยเตอร์อันนี้กลับไปที่เวสเกตใช่ป่ะ ใช่พี่ ในหนังเนี่ยเขาดึงออกใช่ป่ะ ใช่ เขาเอามือล้วงไงวะ เขาต่อสายเคเบิลไปแล้วดึงเหรอพี่ใช่ขั้นไว้ มันลำบากไปว่ะที่เปลี่ยนเลยได้ป่ะ เอาเข้ามาข้างใน ตัดแปลงหน่อยตัดแล้วกัน ได้ ไกลมา อ่ะ นี่นะ เอายัง ยัดเสร็จปุ๊บก็คือ ตัด ดูเลยว่าบูทจะขึ้นหรือเปล่า โอเคพี่ได้ โอเคนะ โอเคครับ อันนี้ขอดัดแปลงหนังนิดนึงไม่ไหวว่ะ เอายังเต็มตัวบอกตัดก็ตัดนะ อ่ะ ตัดอ้าย เหี้ย ตัดอ้าย เหี้ยเด็กเท่เหี้ยเดี๋ยวเนี่ยเหี้ยไม่วู้ไป เกือบเจ็ดเลยป้า ถังเมื่อกี้ ถอนว่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำตะลุดมาแล้วอ่ะ อันนี้ ตัด พูด เรียบร้อยปัญหาคือต่อไม่ได้ไงต้องขับกลับอย่างเงี้ยถ้าเกิดแช่ประมาณอีกสัก10 วิอ่ะ เหลือไหมพี่ เรียบร้อย แต่ถ้าลูกค้าถามถ้าผมไม่ทนหนีพี่แช่อย่างนี้ไม่ได้ เครื่องพังก่อน พี่ท้าเลย ใครบอกว่าเทอร์โบเฟกบูทเดี๋ยวก็พังไปเลยไปลองแช่ดูพี่ว่ายังไงเครื่องก็กระจุยเพราะเรากระจุยไปแล้วตัวหนึงไงตอนทดสอบอ่ะ รับประกันเทอร์โบเนี่ยไม่รับประกันเครื่องอ่ะ ใครอยากลองไปเลยสำหรับคันนี้ของครับเทอร์โบ F66 ตรงรุ่น 1.9 ครับก็วันนี้ถือว่ามาทดสอบหัวฉีด 1.9 โปรบวกรุ่นใหม่ไปในตัวด้วยครับก็เป็นปริมาณที่ฉีดน้ำมันมากสุดที่มีตอนนี้โอเคก็วันนี้ลองทดสอบตามคลิปของวิดีโอแล้วว่า ถ้าเกิดว่าดึงสายเวสเกตออกหรือตัดสายเวสเกตแบบเนี้ย ครับพี่ บูทไปฟาดป่ะ ฟาด กระจุย ใช่ จะบอกเลยว่าเครื่องอ่ะพังก่อนเทอร์โบแน่นอน ถูกป่ะ ครับพี่ ใครจะลองได้เลย อ่า โปรเฟกรับประกันอยู่ได้6 เดือน อ่า ทุกกรณีคุณไป ครับพี่ พูดให้พังไปเลย ครับพี่ แต่พี่บอกก่อนนะว่าเครื่องพังก่อน เมื่อกี้รีบยกเลยอ่ะ มันไปแบบไม่สิ้นสุดเลยอะ อ่ะเป่าลมหน่อย โอ้โหพี่ผมว่าเนี่ยมันตอบโจทย์แบบคนชอบวิ่งนะพี่แต่ว่าชอบรู้สึกว่ามันเร็วอ่ะแล้วเอามาเป่าหน้า ขับไปด้วยที่รู้สึกเร็วเลย ตอนนี้ก็เท่ากับว่าไม่มีลมไปที่เวสเกตแล้วถูกป่ะ ใช่ ตัดสายไปแล้ว อ่า ขับตอนนี้เท่ากับว่าเป็นพี่ดอมตลอดทางอ่ะดูนะ นี่นะ อันนี้ เห็นป่ะ พี่ดอม ทำไมกินมันแปลกๆของพี่ควันเลยออกมาด้วย ควันแต่ถ้อยดีอ่ะ โอ้โหเย้ไอ้เหี้ยทำไมต้องหมดอีกเจ้า
เข้าใจยัง เข้าใจเลย อุ้ยควันเต็มห้องเลยว่ะมาสรุปก็คือ ครับพี่ วันนี้ทดสอบไปดูแล้วว่าปรับบูทมือแบบ DIY เหมือนพี่ดอม ครับ ใช้ได้จริง ดึงออกปุ๊บแรงเลยอ่ะพี่เห็นว่าควันพุ่งเลย ใช่พี่ บูท50 60แล้ว70ด้วยเมื่อกี้ยกก่อน ใช่ แต่ประเด็นก็คือปรับบูทพี่ดอมอ่ะ ครับ มันไม่สามารถปรับระดับความแรงได้ คือมีระดับเดียวคือ ครับ on พี่ off on ก็คือพอดึงตัดสายลมปุ๊บ ไปเลย สุดเต็มที่ ใช่ ไม่สามารถปรับจาก40มาเป็น 50 60 ได้ ครับพี่ มีแค่40ก็เป็น70เลย ครับ ถูกป่ะ ใช่ งั้นปรับมูดมือ DIY พี่ดอมใช้ได้จริงว่ะเหมือนในหนัง แรงจริง แรงจริงแต่ไม่สามารถปรับระดับได้ ครับพี่ ดังนั้นลูกค้าที่อยากใช้แบบปรับบูทมือที่ปรับระดับได้ ครับ ใช้ปรับบูทมือที่มีมาตรฐานออกแบบมาแล้วมีการปรับได้ มีลูกวาล์วข้างในออกแบบเป็นพิเศษ ครับพี่ อย่างนั้นดีกว่า ครับ คุณจะมั่นใจได้ว่าคุณสามารถปรับระดับ ลมที่คุณต้องการได้ ครับ งั้น พี่ ผมบอกเลยว่าเป็นพี่ดอมเครื่องพังแน่นอน อ่า คำถาม นี่คำถามพี่สมมติว่าทำแบบนี้พี่ใช้ยาวเลยได้ไหมพี่อุด นี่ เอา ไง อุดเอา นี่ไงใช้ยาว ใช้ยาวได้มึงต้อง DIY ตลอดเวลาถืออย่างเงี้ยลมมันรั่วถ้าเกิดตัดออกแล้วใช้ยาวได้คือคุณอุดเอาน็อตอุดฝั่งนี้ไม่ให้ลมออกมาถูก ครับ เปล่า พี่ใช่ แต่ตอนนี้เท่ากับว่าคุณก็จะฆ่าเทอร์โบตลอดเวลา เทอร์โบไม่มีวันเปิดเวทเกตต่อไป อ๋อครับพี่ มันก็จะบูท70-80 ตลอดเวลา โอ้โห ยังไงก็กระจุยไปบอกแล้วเครื่องกระจุยก่อนเตือนแล้วนะ ครับพี่แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากทำ2โหมดเนี่ยสมมติว่าเขาตั้งเวทเกตไว้ ของเดิม ขา 40 เดิม40อยากทำให้แบบว่ามี40กับ50อย่างเงี้ย มี40กว่า50 ใช่ ใช้ปรับบูทมือไงเหมือนที่บอกไปแล้ว แล้วปรับบนมือเงี้ยมันทำให้ประหยัดไหมพี่ถ้าบุญมันน้อยลงอะ บูทน้อยลงก็กินน้ำมันน้อยลง แต่ว่าต้องรีแมปลงมาด้วย อ๋อ คู่กันน้ำมันก็ต้องปรับลงมาด้วย ครับพี่ ถูกป่ะตอนแรกบูท40ควันเทา อ่า ๆคุณปรับเหลือ30อ่ะควันอาการเป็นสีดำ อ๋อ เพราะว่าลมมันน้อยนั้นน้ำมันฉีดเท่าเดิม ครับ ก็กินน้ำมันเหมือนเดิม อ่าก ลายเป็นมีควันแต่ไม่แรงหนักกว่าเดิมอีก อ๋อก็คือไม่ใช่ว่าจะหมุนขึ้นหมุนลงตามประหยัดไม่ได้ ถ้าเกิดคุณจะปรับบูทขึ้น น้ำมันก็ต้องจ่ายขึ้นเพิ่มไปด้วยเพื่อให้มันแรงขึ้น ครับ แต่อย่างของดอมินิกเนี้ยในหนังเนี้ยคือควันมันดำค้างรออยู่แล้วไง ครับพี่ มันแค่ต้องการลมเข้าไปเพิ่ม ครับ อะไรพูดป่ะ อ่า แต่ถ้าเกิดรถคุณอ่ะควันบางๆอยู่แล้ว อ๋อ คุณปรับบูทเพิ่มขึ้นไป ครับ มันก็ไปแรงขึ้นเพราะมันไม่มี อ่า น้ำมันตามเข้าไป สุดท้ายนี้ขอเตือนสุดท้ายว่าการที่เราทำให้ดูว่าในหนังอ่ะมันทำได้จริงหรือเปล่า ครับพี่ ไม่ได้มาสนับสนุนให้คนมาแข่งรถบนถนนกันนะครับ แต่คือมาให้ดูว่าหลักการที่เขาดึงสายออกมาเขาดึงสายอะไร ครับพี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์กับเทอร์โบ ครับ แต่ทำให้ดูจริงว่าในหนังอ่ะคือมันทำได้จริงเว้ย ครับพี่ แต่ชีวิตจริงอ่ะทำได้แต่มันจะพัง ดังนั้นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องการปรับบูทต่างๆเนี่ยเมื่อซื้อเทอร์โบไปแล้วเนี่ยอย่าไปปรับเล่นกัน ครับพี่ พี่บอกเลย อ่า ให้ช่างหรือร้านที่รีแมปเป็นคนปรับให้ ครับพี่ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเหมือนที่บอกรถที่จะแรงอ่ะบูทไม่ต้องเยอะใช้งานบนถนนน่ะขอให้มันเหนียวดีกว่า ครับ 40-45 พอแล้วแต่จูนน้ำมันให้มันลงตัวยังไงมันก็แรง ครับพี่ เหมือนคันรีโว่ไง ครับ บูท ใช่ 45 ล่อไป 300เท่าไหร่อ่ะ350 60แรงม้า ครับ ชอบคลิปแบบนี้ทดสอบจริงแบบนี้กดไลค์กดแชร์จากกูรูสวัสดีครับ